ว็บไซต์ spindy.com นะคะเว็บไซต์ขายของออนไลน์ให้กับคนรุ่นใหม่ค่ะเราได้คัดสรรสินค้านะรวบรวมมาจากทั่วทุกสารทิศให้กับชาวอินดี้ได้ช็อปกันมีทั้งของสวยของงามนะคะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพแล้วมีนะสินค้าเทคโนโลยีสินค้าไอทีต่างๆของตกแต่งบ้านของสะสมหรือสินค้าประดับยนต์ก็มีค่ะแล้วก็หลักๆเลยนะคะเราก็จะเน้นเรื่องสินค้าคุณภาพอันดับหนึ่งเลยแล้วก็ส่งตรงถึงผู้ใช้นะคะส่งตรงถึงมือถึงบ้านเลยทีเดียวค่ะก็วันนี้นะคะเรามีสินค้า1ตัวที่จะมานำเสนอเป็นนาฬิกาข้อมือลดอาการนอนกรนนะคะนี่เลย Snore Stopper นี่นะคะ Snore Stopper นาฬิกาข้อมือลดอาการนอนกรนทำได้ยังไงเป็นป่ะคะคนนอนข้างๆนอนกรนหรือบางทีเนี่ยนอนข้างๆห้องกันผนังสั่นกระพลือแบบเสียงแบบอย่างเงี้ยมันไม่ได้เรานอนไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนนอนกรนค่ะแต่เราเป็นหมีแพนด้าดีๆนี่เองนะดังนั้นเนี่ยนาฬิกานี้ซื้อไปให้เขาใช้เลยค่ะใส่แล้วนอนได้เลยใส่ถ่านนะคะแล้วก็ปรับระดับได้ด้วยอย่างนี้ให้สาธิตให้ดูแล้วกันนะคะปรับระดับได้ถึง7ระดับแล้วว่าปรับระดับสักระดับที่2แล้วก็กดปุ่มนี้แล้วก็สลิปปิ้งได้เลยค่ะซึ่งนะคะนาฬิกาตัวนี้จะมีข้อดีตรงที่มีตัวที่สามารถตรวจจับเสียงกรนได้ใน4วินาทีเลยด้วยระบบนะคะไบโอเซนเซอร์นั่นเองพอเขาตรวจจับเจอเสียงกรนเนี่ยเขาก็จะส่งสัญญาณคลื่นผ่านผิวหนังเรานะคะขึ้นไปที่สมองส่วนกลางเลยค่ะแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยปรับเปลี่ยนท่านอนนะคะให้แบบว่าสามารถหายใจคล่องขึ้นนะก็จะไม่กรนละและจะไม่รบกวนไม่ทำให้ตื่นกลางดึกด้วยดังนั้นนะคะตัวผู้ใช้เองก็จะได้นอนหลับพักผ่อนเพียงพอแล้วก็ไม่ตื่นมาเจ็บคอคนข้างๆเราก็จะได้นอนตื่นมาหน้าตาสดใสยิ้มแย้มได้ไม่เป็นหมีแพนด้านั่นเองค่ะเพื่อนๆสนใจนะคะวันนี้ราคาพิเศษเลยสำหรับนาฬิกาข้อมือลดอาการนอนกรน Snore Stopper เนี่ยจากปกติ890 บาทเหลือเพียงแค่699 บาทเท่านั้นค่ะแล้วก็ส่งฟรี SMS ด้วยถึงตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะสนใจโทรมาที่เบอร์0813576000ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ0813576000วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนเจอกันโอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ